ดดี้เมอร์คิวรีจะต้องภูมิใจแน่นอนประโยคนี้หลุดออกจากปากยูทูบเบอร์สาวชาวอเมริกันหลังนั่งฟังคลิปเก่าของน้องเนเน่จุบไปแค่ท่อนเดียวช่องชื่อเอลินเซนไปปล่อยคลิปหัวข้อ Singer Reacts ฟังน้องเนเน่ Royal Cover เพลง Bohemian Rhapsody ของวง Queen พร้อมคำบรรยายภาษาไทยติดมาด้วยแต่คุณผู้ชมครับคลิปนี้มีของเพราะสิ่งที่เธอเอามาเปิดไม่ใช่โชว์บนเวทีอเมริกาเลยสักนิดมันคือคลิปเก่าที่อัดไว้ตอนน้องอายุ 14-15 และมีอยู่ประโยคนึงที่เธอพูดหลังฟังจบที่ผมว่าอธิบายได้ดีที่สุดว่าทำไมคนถึงร้องไห้กับเพลงนี้เริ่มจากลำดับเหตุการณ์ก่อนใครตามเรื่องนี้อยู่คงจำได้ว่าคืนที่ฮาร์วีย์แมนเดลเคาะชื่อน้องเนเน่ผ่านเข้ารอบแสดงสดนั่นคือจุดที่ทุกอย่างเปลี่ยนก่อนหน้านั้นช่อง Reaction ทั่วโลกยังเล่นอยู่กับของ2ชิ้นเท่านั้นคือคลิปออดิชั่นเพลงซอมบี้กับโชว์รอบคัดที่เล่นเพลง Hysteria พอฮาร์วีย์ประกาศปุ๊บของ2ชิ้นมันไม่พอกินแล้วครับคนดูอยากได้เพิ่มช่องต่างๆก็เลยหันหัวไปทางเดียวกันหมดคือย้อนกลับไปที่ช่อง YouTube ของน้องเองบางกระแสที่แชร์กันบอกทะลุพันคลิปไปแล้วด้วยซ้ำลองนึกภาพนะฮะโกดังที่เปิดประตูทิ้งไว้6ปีไม่มีใครเข้าจู่ๆมีคนบอกว่าข้างในเป็นทองคนก็แห่กันเข้าไปพร้อมกันแล้วมันขุดกันเป็นชั้นๆนะครับชั้นแรกคือพวกที่ขุดเจอคลิปที่ยากสุดในทางเทคนิคอย่างเพลงเมทัลที่น้องอัดตอน13หรือคลิปซ้อมเพลงกีตาร์เร็วสุดโหดตอน10ขวบชั้นถัดมาเป็นสายที่หันไปหาเสียงตัวคลิป cover Bohemian Rhapsody เนี่ยก็อยู่ในกองเดียวกันนี่แหละนอนอยู่ในช่องมาเป็นปีๆไม่มีใครเหลียวแลพอชื่อน้องขึ้นจอ NBC มันก็ถูกดึงขึ้นมาวางบนโต๊ะส่วนไอรีนเซนไปคือใครคือต้องเข้าใจก่อนว่าเธอไม่ใช่โค้ชสอนร้องเพลงไม่ใช่นักวิชาการด้านเสียงตัวไอรีนเองเนี่ยเป็นครีเอเตอร์อาชีพเต็มตัวซึ่งทีนี้ที่เธอติดป้ายคลิปว่า Singer Reacts นั่นก็มีที่มาจริงๆนะฮะในหน้าสมาชิกของเธอเองบอกไว้ว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนเธอเคยร้องคัฟเวอร์อยู่ในวงเมทัลมาก่อนก็คือเป็นคนที่เคยยืนหน้าไมค์จริงไม่ใช่คนที่ฟังอย่างเดียวส่วนวลีที่ชาวเน็ตเอามาเล่นกันว่าราชินีดูราชินีอีกคนอันนี้อยากให้ฟังให้ดีมันเป็นการเล่นคำกับชื่อวง Queen ซึ่งแปลว่าราชินีอยู่แล้วบวกกับภาพคนทำคอนเทนต์สายเมทัลมานั่งฟังเด็กไทยร้องเพลงตำนานของวงนี้มันเลยกลายเป็นมุกที่แชร์กันไม่ใช่การจัดอันดับว่าใครใหญ่กว่าใครนะครับและจุดที่ผมว่าน่าสนใจกว่าตัวเลขวิวคือคลิปนี้มีคำบรรยายภาษาไทยพ่วงมาในชื่อคลิปเลยนั่นแปลว่าช่องต่างชาติเริ่มมองเห็นแล้วว่าคนดูก้อนใหญ่ของคอนเทนต์แนวนี้อยู่ที่บ้านเรา 4,800 วิวอาจดูน้อยแต่มันคือหางยาวๆของกระแสเหมือนร้านเล็กในซอยที่เปิดตามหลังห้างใหญ่ขายไม่เยอะแต่มีคนแวะทุกวันมาถึงส่วนที่หนักที่สุดของเรื่องนี้คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมฮะว่าเพลง Bohemian Rhapsody มันยากตรงไหนทำไมใครๆก็บอกว่ายากมันคือแบบนี้ครับเพลงนี้ออกมายาวเกือบ6 นาทีแล้วมันไม่ได้เป็นเพลงเดียวมันคือ5เพลงเอามาต่อกันมีท่อนเปิดแบบร้องประสานมีท่อนช้าเหมือนเพลงเปียโนมีท่อนล้อโอเปร่ามีท่อนร็อกกระแทกแล้วปิดด้วยท่อนเบาๆพูดง่ายๆก็คือเป็นข้าว3อย่างวางในจานเดียวคนร้องต้องเปลี่ยนวิธีใช้เสียงกลามคันหลายรอบแล้วโน้ตท่อนที่เฟรดดี้ดันเสียงจากกขึ้นไปสูงสุดในเพลงนี้อยู่ที่โน้ตตัวที่นักร้องหญิงทั่วไปยังต้องตั้งหลักส่วนแนวประสานท่อนโอเปร่ายังไต่ขึ้นมาอีก1ช่วงเสียงเต็มๆซึ่งต้องสลับไปใช้เสียงหลบถ้าดันเสียงอกขึ้นไปตรงนั้นคือแตกทันทีนี่แหละที่ตัวไอรีนพูดในคลิปว่าคีย์ต้นฉบับของเฟรดดี้ขึ้นไปสูงมากแต่วิธีที่เธอปรับเปลี่ยนและไต่โน้ตทำได้ลื่นไหลประโยคนี้สำคัญนะครับเพราะมันแปลว่าน้องเนเน่ไม่ได้ดันไปตามต้นฉบับแต่ย้ายคีย์ลงมาให้พอดีกับตัวเองซึ่งในสายร้องเพลงนี่คือความฉลาดไม่ใช่การโกงทีนี้เรื่องตัวเฟรดดี้เมอร์คิวรีมีงานวิจัยที่คนในวงการเสียงอ้างกันบ่อยมากทีมวิจัยเอาเสียงร้องของเฟรดดี้มาวัดจริงๆผลออกมาว่าเสียงพูดปกติของแกอยู่ในโทนต่ำระดับผู้ชายเสียงทุ้มแต่พอร้องกลับกวาดได้37ขั้นเสียงราวๆ3ช่วงเสียงเต็มๆแล้วที่เด็ดกว่านั้นเสียงสั่นตอนลากโน้ตยาวของแกสั่นเร็วราว7ครั้งต่อวินาทีซึ่งเร็วกว่ามาตรฐานที่คนทั่วไปทำกันทีมวิจัยยังเอากล้องความเร็วสูงที่ถ่ายได้ 4,000 กว่าภาพต่อวินาทีไปส่องนักร้องที่เรียนแบบเทคนิคของแกแล้วเจอว่าในลำคอมันมีเนื้อเยื่ออีกคู่หนึ่งเหนือเส้นเสียงจริงสั่นตามไปด้วยทำให้เสียงมีความหยาบซ้อนเข้ามาก็คือเหมือนมีลำโพงเสียงต่ำติดอยู่ในคออีกตัวหนึ่งโอ้โหคุณผู้ชมพอเห็นภาพไหมฮะว่าทำไมคนถึงเรียนแบบแกไม่ค่อยได้ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ต้องเอามาวางคู่กันคือร่างกายของเด็กอายุ 14-15 เด็กผู้หญิงช่วงวัยรุ่นเส้นเสียงจะค่อยๆยาวขึ้นเสียงพูดต่ำลงแค่ไม่กี่ขั้นไม่ได้คลิกแบบเด็กผู้ชายแต่ช่วงนั้นมักมีปัญหาที่คนนอกไม่รู้คือเส้นเสียงปิดไม่สนิทมีลมรั่วออกมาปนกับเสียงแล้วก็มีจังหวะที่เสียงสะดุดเวลาข้ามช่วงกลางนี่คือธรรมชาติไม่ใช่ความบกพร่อง
แล้วที่ต้องพูดให้ครบมีงานวิจัยตามเด็กที่มีตุ่มที่เส้นเสียงตั้งแต่เด็กจนโตเป็นวัยรุ่นผลคือในกลุ่มที่ตรวจซ้ำฝ่ายเด็กผู้ชายตุ่มหายไปเกือบหมดเหลือแค่หยิบมือแต่ฝ่ายเด็กผู้หญิงยังเหลืออยู่เกือบครึ่งกลุ่มเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งซึ่งอาการเสียงมีปัญหาต่อเนื่องก็ตามมาในสัดส่วนที่ต่างกันชัดเจนระหว่าง2เพศแต่จะบอกว่าเสียงของเด็กอายุเท่านี้มันเหมือนเข่าของนักบอลเยาวชนวันนี้วิ่งได้เต็มร้อยแต่ต้องมีคนคอยดูให้ไม่งั้นบาดเจ็บสะสมโดยไม่รู้ตัวแล้วความอัจฉริยะมันอยู่ตรงไหนมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเด็กมีเครื่องเสียงของผู้ใหญ่เพราะทางด้านกายมันเป็นไปไม่ได้ครับมันอยู่ที่การตัดสินใจล้วนๆคือรู้ว่าตัวเองมีอะไรอยู่ในมือแล้วเลือกวางเพลงลงบนของที่มีย้ายคีย์ลงเว้นจังหวะหายใจให้ท่อนยาวไปรอดแล้วเปลี่ยนวิธีใช้เสียงตอนขึ้นท่อนโอเปร่าโดยไม่ฝืนตัวเอลีนถึงบอกว่ามันดูง่ายได้ทั้งที่ความจริงไม่ง่ายเลยเพราะสิ่งที่ดูง่ายที่สุดคือสิ่งที่ตัดสินใจมาแล้ว10 รอบก่อนอัดมาถึงประโยคที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นตัวเอลีนบอกว่าฟังจบแล้วอยากร้องไห้แต่รีบขยายต่อทันทีว่ามันไม่ใช่การร้องไห้ด้วยความเศร้าแต่เหมือนเวลาที่เราได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินอันงดงามเพราะเนื้อเพลงท่อนดังของ Bohemian Rhapsody คือเด็กหนุ่มที่สารภาพกับแม่ว่าเพิ่งไปคิวคนมาแล้วชีวิตเพิ่งจะเริ่มก็ต้องทิ้งไปแล้วมันเป็นเนื้อหาที่หดหู่มากผมมองอย่างนี้นะกุญแจมันอยู่ที่อายุของคนร้องนั่นแหละเด็ก14ร้องท่อนสารภาพว่าฆ่าคนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะสวมความรู้สึกผิดของฆาตกรได้จริงแล้วน้องก็ไม่ได้พยายามจะสวมด้วยสิ่งที่ได้ยินคือการร้องทำนองออกมาตรงๆเสียงนิ่งไม่ค้นเสียงสะอื้นใส่ไม่เค้นอารมณ์พอเป็นแบบนั้นปุ๊บสมองคนฟังก็เลยไม่ถูกลากไปที่เนื้อเรื่องแต่ไปจับที่ตัวทำนองกับเนื้อเสียงแทนแล้วอาการน้ำตาไหลตอนเจอของสวยงามเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาคนละแบบกับน้ำตาตอนเสียใจมันคือปฏิกิริยาตอนเจออะไรที่เกินความคาดหมายไปมากแล้วร่างกายมันรับไม่ทันแล้วมีอีกชั้นซ้อนอยู่ครับคนฟังรู้อยู่แล้วว่าคนที่กำลังร้องอยู่นี้อายุ14เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังฟังไม่ใช่แค่เพลงแต่คือภาพของเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะไปได้ไกลความตื้นตันตรงนั้นมันเลยเป็นความตื้นตันที่มองไปข้างหน้าไม่ใช่มองย้อนหลังตัวไอรีนพูดเองว่าอนาคตข้างหน้าของเธอนอกเวทีนี้ยังสว่างไสวอีกยาวไกลเห็นไหมฮะว่ามันไปทางเดียวกันหมดนับดูแล้วก็คือน้ำตาที่ออกมาไม่ได้มาจากเพลงแต่มาจากคนร้องเรื่องสุดท้ายคือของที่คนพูดถึงกันน้อยแต่ผมว่าสำคัญมากตัวไอรีนไล่ชื่อแนวเพลงที่น้องทำได้ออกมาชุดหนึ่งบลูส์ร็อกแล้วก็เพลงป๊อปสายกระซิบของบิลลี่ไอลิชซึ่งคลิป cover แนวนั้นก็มีจริงและเคยถูกโค้ชเสียงเอาไปวิเคราะห์มาแล้วคุณผู้ชมครับ2แนวนี้มันใช้ร่างกายคนละชุดกันเลยสายกระซิบต้องปล่อยลมผ่านคอให้ได้เยอะๆให้ได้เสียงพร่าๆใกล้หูเสียงเบาแต่ต้องคุมลมทั้งเพลงส่วนสายร็อกคลาสสิกคือปิดคอให้สนิทแล้วดันเสียงจะออกไปให้เต็มห้องคนที่ทำได้ดีทางหนึ่งมักจะกร่อยอีกทางหนึ่งเพราะกล้ามเนื้อที่ฝึกมามันคนละมัดที่ผมว่าน่าจับตาคือในอุตสาหกรรมเพลงระดับโลกคนที่ขายได้ยาวไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดลองดูตัวอย่างเด็กที่ชนะเวทีนี้เมื่อ10 ปีก่อนอย่างเกรซ แวนเดอร์มัลที่ฮาวีคนเดียวกันนี่แหละกดปุ่มท้องให้พอออกจากรายการเธอปล่อยชุดเพลงแรกแล้วขึ้น10 อันดับแรกของชาร์ตอัลบั้มอเมริกาได้อัลบั้มเต็มถัดมาเข้าที่อันดับ22แล้วยังข้ามไปเล่นหนังต่อส่วนอีกคนที่ไม่ได้แชมป์เลยได้แค่อันดับ6ในปี2018สิ้นปีนั้นก็มีค่ายมาเซ็นสัญญาแล้วมีเคสหนึ่งที่ตรงกับเรื่องวันนี้แบบบังเอิญมากเด็กสาวจากนอร์เวย์ชื่อแองเจลิน่าจอร์แดนเคยขึ้นเวทีสายเดียวกันนี้เมื่อปี2020แล้วเธอเลือกร้องเพลง Bohemian Rhapsody เหมือนกันเป๊ะแต่แปลงเป็นเวอร์ชั่นช้าแนวแจ๊สกรรมการกดปุ่มทองให้ทันทีปรากฏว่าสุดท้ายไปได้แค่รอบ5 คนสุดท้ายไม่ได้แชมป์แต่หลังจากนั้นมีค่ายใหญ่มาเซ็นสัญญาเพลงเดียวกันนะครับคนละวิธีคนหนึ่งลากลงมาช้าอีกคนคือน้องเราที่ถือกีตาร์ขึ้นไปแล้วเล่นตรงตามทางร็อกพูดง่ายๆก็คือเงินรางวัล$1 ล้านหรือราว33 ล้านบาทมันคือของแถมของจริงคือคลังคลิปที่นอนอยู่ในช่องมา6 ปีที่ตอนนี้ทั้งโลกกำลังทยอยขุดขึ้นมาดูทีละใบแล้วแต่ละใบมันเป็นหลักฐานว่าเด็กคนนี้ทำอะไรได้บ้างก่อนที่จะมีใครรู้จักค่ายเพลงเขาดูของแบบนี้ครับไม่ได้ดูแค่ถ้วยคืนวันที่25 สิงหาคมตามเวลาอเมริกาซึ่งตรงกับเช้าตรู่บ้านเราน้องเนเน่จะขึ้นเวทีจริงในรอบแสดงสดและจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเพลงที่เตรียมไว้คือเพลงอะไรน้องบอกว่าขออุบไว้ก่อนและผมคิดว่าหลังคืนนั้นจบช่องรีแอคชั่นทั่วโลกจะยังมีแรงขุดคลังเก่าต่อแน่หรือไม่ทุกคนจะหันกลับมาจับของสดชิ้นเดียวกันหมด